เบอร์สองไม่ต้องพนมมือก็ได้นะพนมมือเป็นชั่วโมงเมื่อยฟังธรรมเราสำรวมที่ใจเราเมื่อก่อนไปภาวนาตามวัดครูบาอาจารย์หลวงพ่อไปก็น้องคนหนึ่งไปหาครูบาอาจารย์ก็ไปด้วยกันทุกทีเวลาเขานั่งสมาธิจิตเขาจะรวมชอบนั่งพิงผนังจิตก็รวมนะขาก็เหยียดออกไปตัวก็เอียงไปเอียงมาคนก็จะไปว่าครูอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าไปว่าเขาร่างกายเขาไม่ตรงแต่จิตเขาตรงเป๊ะเลยมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขาอย่างนั้นงั้นงานกรรมฐานเนี่ยตัวสำคัญก็คือจิตใจของเรานี่เองต้องค่อยๆฝึกมันจิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้การฝึกจิตฝึกใจมันก็มีสองอย่างอันหนึ่งฝึกให้จิตสงบแล้วก็ตั้งมั่นอีกอันหนึ่งก็คือฝึกให้จิตมันฉลาดให้มันมีปัญญาตรงทำความสงบนั่นก็คือฝึกสมาธิแต่คนฝึกสมาธิได้จริงๆมีไม่มากส่วนใหญ่จะฝึกสัมมาสมาธิไม่ได้จะได้มิจฉาสมาธินั่งเคลิ้มบ้างนั่งเครียดบ้างอย่างนั้นมันไม่ได้เรื่องอะไรแล้วนั่งต้องมีสติกำกับตลอดสายเพราะฉะนั้นการปฏิบัตินะเราต้องมีสติกำกับตลอดสายของการปฏิบัติถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่ก็คือขาดการปฏิบัติอันนี้หลวงปู่มั่นท่านสอนไว้มีสติคือมีการปฏิบัติขาดสติก็คือขาดการปฏิบัตินี่ไปนั่งสมาธินะมุ่งไปที่สงบก็เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนั่นไม่เรียกว่าการปฏิบัติธรรมนะมันเรียกว่าหลงอยู่นี่เราก็ต้องค่อยๆฝึกนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเคล็ดลับมันอยู่ที่จิตเรานี่เองสงบก็เป็นจิตมันสงบฟุ้งซ่านจิตมันก็เป็นคนฟุ้งซ่านงั้นเวลาเราภาวนานะอย่าทิ้งจิตถ้าจะทำความสงบก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดแล้วคอยรู้ทันจิตของตนเองไปอย่างหลวงพ่อถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยครูบาอาจารย์สอนมาตั้งแต่7 ขวบมาทำทุกวันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทใจมันชอบทำแล้วใจมันก็สบายสงบทีแรกก็ยังไม่ได้หลักไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทลมหายใจระงับไปเป็นแสงสว่างจิตมันก็ถลำลงไปจ้องแสงสว่างนะมันก็ออกรู้ออกเห็นอะไรข้างนอกสิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นจริงหรือไม่จริงไม่รู้หรอกแต่มันเห็นจริงๆต่อมาเราค่อยๆภาวนานะก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรจิตตามแสงสว่างออกไปข้างนอกก็อย่างนั้นแหละเหมือนเราดูหนังจบแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรติดไม้ติดมือออกมาและอีกอย่างนะเวลาจิตออกข้างนอกบางทีไปรู้ไปเห็น
เทวดาเห็นสวรรค์เห็นอะไรเงี้ยจิตมันไม่กลัวแต่วันหนึ่งนะก็มันนึกขึ้นนะเห็นเทวดาได้มันก็ต้องเห็นผีได้นะหลวงพ่อเป็นคนกลัวผีแต่เด็กๆนะกลัวผีมากเลยทั้งที่ไม่เคยเห็นก็กลัวแล้วเรารู้ว่าตอนที่เห็นเนี่ยจิตมันตามแสงสว่างส่งออกข้างนอกไปเพราะงั้นต่อไปนี้เราจะไม่ส่งออกข้างนอกเวลาเราอยู่กับแสงสว่างหรือถ้าพวกเรามาไม่ถึงแสงสว่างนะอย่างเราหายใจอยู่กับลมหายใจอย่าถลำลงไปที่อารมณ์กรรมฐานอย่างเราเห็นแสงแล้วเราถลำลงไปในแสงนะจมลงไปในแสงนะเดี๋ยวนิมิตต่างๆมันก็เกิดแล้วเรารู้สึกท้องพองท้องยุบเนี่ยก็อย่าให้จิตมันจมลงไปที่ท้องเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าก็อย่าให้จิตมันจมไปที่เท้าขยับมือนะทำจังหวะอย่าให้จิตมันจมเข้าไปในมือนะคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้จิตเราจะเคลื่อนเรารู้ทันนะอย่างที่หลวงพ่อหัดก็คือมันเกิดแสงสว่างขึ้นมานะลมหายใจมันระงับนะแสงมันเกิดจิตมันจะเคลื่อนเข้าไปที่แสงรู้ทันพอรู้ทันมันก็ไม่เคลื่อนจิตมันก็ตั้งมั่นหลักอันนี้เอามาใช้กับกรรมฐานได้ทุกอย่างเลยอย่างเราดูท้องพองท้องยุบเนี่ยจิตจะเคลื่อนไปที่ท้องเรารู้ทันขยับมือจิตจะเคลื่อนไปที่มือเรารู้ทันนะหายใจออกหายใจเข้าจิตจะเคลื่อนไปที่ลมหายใจเรารู้ทันหรือเราภาวนาอยู่พุทโธพุทโธจิตจะหนีไปคิดเรื่องอื่นนะเรารู้ทันจิตมันเคลื่อนไปพอหลวงพ่อภาวนามาเห็นถึงตรงนี้นะหลวงพ่อเลยรู้ว่ากรรมฐานอะไรก็ได้ไม่มีดีไม่มีเลวกว่ากันหรอกใครถนัดใช้กรรมฐานอะไรก็ใช้อันนั้นแหละแต่จุดสำคัญนะหัวใจสำคัญของการปฏิบัติก็คือต้องรู้ทันจิตตนเองอย่าหายใจออกหายใจเข้านะจิตจะเคลื่อนไปที่ลมหายใจรู้ทันจิตจะหนีไปคิดรู้ทันจะดูท้องพองยุบนะจิตจะเคลื่อนไปที่ท้องรู้ทันจิตจะหนีไปคิดรู้ทันขยับมือทำจังหวะจิตจะเคลื่อนไปที่มือรู้ทันจิตจะหนีไปคิดรู้ทันเดินจงกรมเนี่ยจิตจะถลำนะเคลื่อนไปเพ่งที่เท้ารู้ทันจิตจะหนีไปคิดรู้ทันหัวใจสำคัญของการปฏิบัติก็คือการรู้ทันจิตตนเองนะกรรมฐานอะไรเหมือนกันหมดแหละนะไม่มีดีกว่ากันไม่มีเลวกว่ากันแล้วแต่ความถนัดใครถนัดอะไรก็ใช้อันนั้นแต่ที่สำคัญคือต้องรู้ทันจิตตนเองถ้ารู้ไม่ทันจิตนะมันจะหลงอย่างพอเราเห็นแสงเนี่ยมาจิตเราไหลไปอยู่ในแสงเนี่ยเดี๋ยวนิมิตต่างๆก็เกิดแล้วถูกกิเลสหลอกเอาเมื่อเราภาวนานะเราอย่าทิ้งจิตนะสำคัญที่สุดจิตเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธานในธรรมะทั้งปวงจะดีหรือจะเลวก็อยู่ที่จิตของเรานี่แหละจะทุกข์หรือจะไม่ทุกข์ก็อยู่ที่จิตของเรานี่แหละเพราะงั้นการทำกรรมฐานทั้งหลายนะก็คือการฝึกจิตของเรานั่นเองในขั้นต้นที่เราทำสมถกรรมฐานนะก็ทำเพื่อให้เรารู้เท่าทันจิตของตนเองนะไม่ใช่เพื่อสงบนะเพื่อสงบเนี่ยกิ๊กก๊อกง่ายถ้ารู้ทันจิตตัวเองแล้วมันสงบเองแหละไม่ต้องทำอะไรหรอกจิตมันหนีไปคิดรู้ทันนะจิตก็ตั้งมั่นปุ๊บก็มาก็สงบแล้วงั้นเราทำสมถะทำวิปัสสนาเนี่ยนะอย่าทิ้งจิตจะทำสมถะก็รู้ทันจิตไปนะหายใจแล้วจิตหนีไปคิดก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้อย่างเงี้ยสมมติเราถนัดหายใจ
ทำไปเรื่อยๆนะจิตจะค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาพอหนีเรารู้นี่แหละสำคัญในสุดจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตัวเนี้ยเราได้จิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องขึ้นมาแล้วสมาธิไม่ใช่เคลิบเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตอาศัยสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นแล้วความตั้งมั่นของจิตจะเกิดขึ้นเองรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นเป็นยังไงจิตหนีไปคิดก็รู้จิตหนีไปจมไปเพ่งไปแช่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานก็รู้นะรู้ทันจิตอย่างนี้จิตมันไหลออกไปนะไหลไปคิดก็รู้ไหลไปเพ่งก็รู้นะตรงที่เรารู้นั่นแหละนี่ก็เราฝึกมีสตินะอาศัยมีสติกำกับการปฏิบัติอยู่ไม่ใช่ไหลแล้วเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวไม่มีสติอันนั้นใช้ไม่ได้มันเป็นมิจฉาสมาธิเพราะฉะนั้นจิตไหลแล้วรู้จิตไหลแล้วรู้นะสติของเราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วตอนที่จิตไหลแล้วเรารู้เนี่ยสมาธิจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทีแรกก็เกิดเป็นนิดเดียวนะเกิดขณะเดียวแวบเดี๋ยวก็ไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกนะหลงรู้ไปเรื่อยๆในสุดกำลังของจิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจิตจะตั้งมั่นนะสำนวนนี้เขาบอกตั้งมั่นเด่นดวงจริงๆมันไม่มีดวงอะไรหรอกจิตไม่มีรูปร่างอะไรหรอกแต่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันตั้งมั่นเด่นขึ้นมานะโดยไม่ได้เจตนาอย่าลืมคำนี้โดยไม่ได้เจตนาถ้าเจตนาจิตจะไม่ตั้งมั่นหรอกจิตจะเครียดนะจิตจะไม่มีความสุขถ้าจิตไม่มีความสุขสมาธิไม่เกิดหรอกเพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานไปนะทำไปสบายๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะแต่ว่าพอไม่สงบเนี่ยจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานเรารู้ทันในสุดจิตจะตั้งมั่นขึ้นอัตโนมัติพอมันตั้งมั่นทีขึ้นมานะมันเหมือนเรารู้ตัวอยู่ได้ทั้งวันเลยนะนั่นแหละจิตมันมีกำลังแล้วอย่าว่าแต่โยมเลยนะพระเนี่ยบวชเข้ามาอยู่กับหลวงพ่อนะบางทีตั้งหลายเดือนนะกว่าจิตจะมีกำลังขึ้นมาจริงๆถ้าจิตไม่มีกำลังอย่าไปคุยเรื่องทำวิปัสสนาเลยไม่ต้องรีบหรอกวิปัสสนาฝึกจิตให้มันมีกำลังให้มันตั้งมั่นนะเสียก่อน เมื่อจิตยังปวกเปียกป้อแป้หลงโน่นหลงนี่อยู่จะไปเจริญปัญญาได้ไงสมาธิสัมมาสมาธินะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาเพราะเราต้องฝึกให้จิตทรงสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิบอกแล้วว่าคือการทำสมถะนะที่มีสติประกอบอยู่ถ้าขาดสติจะไม่ใช่สัมมาสมาธิทันทีเลยจะเป็นมิจฉาทันทีเลยเพราะงั้นเวลาเราทำสมาธินะทุกวันต้องฝึกของฟรีไม่มีของฟลุกไม่มีต้องฝึกนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองสม่ำเสมอไปรู้ยังไงจิตหนีไปคิดก็รู้จิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้แค่นี้แหละนะเคล็ดลับมันอยู่ที่ตรงนี้แหละทำสมาธิแล้วก็มีสติรู้ทันจิตนะไม่ใช่ทำสมาธิแล้วก็รู้แต่อารมณ์กรรมฐานไอ้นั่นมันปลายทางนะห่างไกลความสำเร็จมากเหลือเกินทำสมาธิแล้วก็รู้ลมเพลินอยู่กับลมนะอีกกี่ปีมันก็อยู่แค่นั้นแหละหรือดูท้องพองยุบแล้วจิตก็จมลงไปอยู่ที่ท้องกี่ปีมันก็อยู่แค่นั้นแหละนะไม่ได้รู้ทันจิตตัวเองว่าจิตมันไหลไปแล้วเพราะงั้นเราทำสมาธินะทุกวันต้องทำบอกแล้วของฟรีไม่มีอยากให้จิตตั้งมั่นมีกำลังมีเรี่ยวมีแรงที่จะไปเดินปัญญาได้ก็ต้องฝึกทุกวันทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดนะแล้วก็รู้ทันจิตของตนเองไปเป็นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตถลำลงไปเพ่งลมหายใจรู้ทัน
ทำอย่างนี้นะใช้กรรมฐานอะไรก็ใช้หลักอันเดียวนี้แหละเพราะงั้นในบทเรียนในการทำสมาธินะพระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าจิตตสิกขานะเรียกเต็มยศเรื่องอธิจิตตสิกขาเติมอธิอีกคำหนึ่งนะอธิจิตตสิกขาเรียนรู้จิตใจอย่างยิ่งใหญ่เลยนะอย่างไม่ลดละเลยนั่นแล้วเราจะได้สมาธิเห็นไหมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วรู้เรื่องจิตนะเรียนเรื่องจิตนะแล้วจะได้สมาธินี่บางคนได้ยินหลวงพ่อพูดเรื่องจิตนะบอกเฮ้ยไม่ได้เริ่มต้นต้องกายก็ถูกนะเช่นหายใจออกหายใจเข้าอะไรนี่ก็กายแหละท้องพองท้องยุบนี่ก็กายแหละแต่ถ้ามันไม่ได้แก่นนะมันก็อยู่แค่นั้นแหละนะเคลิ้มไปรู้โน่นรู้นี่ไปแก่นของการปฏิบัติคือจิตนี่เองนะเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานอย่างหนึ่งไปนะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่คอยรู้ทันจิตตัวเองไปจิตที่ไม่สงบก็คือจิตที่มันไหลไปทางอารมณ์ต่างๆนะไหลไปคิดไหลไปจมอยู่ในอารมณ์กรรมฐานนะซื่อบื้ออยู่นะนั่นไม่สงบจริงแต่ตรงที่เรารู้ว่าจิตเคลื่อนตรงนั้นแหละความสงบจะเกิดขึ้นนิดหนึ่งนะชั่วขณะเท่านั้นแหละทำบ่อยๆนะจนกระทั่งความรู้ตัวนี้ถี่ยิบขึ้นมาเลยนะหลวงพ่อสอนวิธีนี้นะเพราะพวกเราทำฌานไม่ได้ส่วนใหญ่มันไม่ได้ฌานก็ต้องใช้วิธีที่หลวงพ่อบอกนี่แหละนะสะสมสมาธิเป็นขณะไปนะพอมันมีกำลังมากแล้วมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมามันเหมือนจิตที่ทรงอุปจารสมาธิได้นะทรงตัวเด่นดวงขึ้นมาจากจุดเล็กๆเหมือนน้ำหยดใส่ตุ่มทีละหยดนะน้ำก็เต็มตุ่มขึ้นมาจิตก็มีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาตรงนี้เราเอาไปเดินปัญญาได้แล้วถ้าจิตยังไม่ตั้งมั่นอย่าพูดเรื่องเดินปัญญาทำไม่ได้หรอกจิตยังไหลไปไหลมาหรืออ่อนแอปวกเปียกนะไม่ได้เรื่องหรอกเพราะฉะนั้นเราอย่าละเลยนะที่หลวงพ่อบอกว่าทุกวันต้องไปทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไหลไปเพ่งรู้ทันในสุดเราจะได้จิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องขึ้นมาที่จริงมันมีอีกวิธีหนึ่งแต่พวกเราทำกันไม่ค่อยได้ในยุคนี้นะคือการทำฌานอย่างจากแสงสว่างนะจิตมันไปเกาะอยู่ที่แสงมันไปตรึกนะตัวนี้เรียกว่าวิตกจิตมันไปเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่างนะเรียกว่าวิจารนะแล้วก็เกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งไม่วอกแวกไม่คิดโน้นคิดนี่นะจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งอยู่ถัดจากนั้นนะสมาธิมันเพิ่มขึ้นสติมันเพิ่มขึ้นมันเห็นนะการที่จิตยังตรึกอยู่กับแสงยังตรองเคล้าเคลียอยู่กับแสงนะเป็นภาระจิตก็วางแสงนะทวนกระแสเข้ามาที่ตัวจิตผู้รู้เนี่ยตัวจิตผู้รู้มันจะเกิดในฌานที่สองแล้วฌานที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยมีจิตผู้รู้อยู่นะอันนี้สำหรับสมาธิแบบพุทธนะถ้าแบบนอกศาสนาพุทธนะเขาทำถึงฌานที่8นะแต่ไม่ได้มีจิตผู้รู้นะอย่างบางคนทำถึงอรูปนะอย่างเจริญเมตตาไปเรื่อยๆไม่มีแสงไม่มีเสริงอะไรหรอกนะเจริญพรหมวิหารเนี่ยไม่มีอะไรก็เรียกอะไรปฏิภาคนิมิตไม่มีดวงสว่างอะไรวะเจริญเมตตาไปนะในสุดจิตก็เข้าไปสู่ความว่างสว่างนะแต่ไม่ได้มีตัวรู้เอาไปว่างอยู่กับความว่างนะเขาเรียกว่าอากาสานัญจายตนะหรือถ้าเราชำนาญในการดูจิตนะเรารู้สึกเข้าไปที่ความว่างของจิตเลยตัวนั้นแหละจะเข้าอากาสานัญจายตนะเป็นทางลัดพอมันว่างแล้วเราจะเห็นอีกการที่จิตไปรู้ความว่างนะยังเป็นภาระของจิตจิตมันก็ว่างมันทวนกระแสเข้ามาดูตัวจิตมันก็เห็นนะจิต
ดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับนะเกิดจิตรู้ขึ้นมาอีกแล้วก็ดับเกิดจิตรู้ดวงใหม่ขึ้นมาดับนะมีจิตซ้อนจิตไปเรื่อยๆนะเรียกวิญญาณเป็นอนันต์ตัวนี้เป็นอารูปที่สองนะเป็นฌานที่เท่าไหร่ฌานที่6นะแต่เป็นอารูปฌานที่สองนะนี่การที่เห็นวิญญาณในจิตนะเกิดซ้อนไปเรื่อยๆมันยังเป็นภาระอีกก็วางนะทีแรกวางแสงสว่างวางปฏิภาคนิมิตวางความว่างนะก็วางตัวจิตไม่เอาอะไรเลยนี่เป็นอรูปที่สามชื่ออากิญจัญญายตนะไม่มีอะไรนะสุดท้ายนั้นมันจะเคลิ้มลงไปนะเหลือความรู้สึกอยู่นิดนึงแต่ไม่หมดความรู้สึกถ้าหมดความรู้สึกจะเป็นปล่มลูกฟักถ้าไม่หมดความรู้สึกนะจะเป็นอารูปที่สี่นะเนวสัญญานาสัญญายตนะตรงนี้พระสารีบุตรท่านบอกว่าถ้าชำนาญในการดูจิตนะสามารถเจริญปัญญาได้ในเนวสัญญาแต่ถ้าไม่ชำนาญในฌานไม่ชำนาญในการดูจิตไปเจริญปัญญาในอรูปไม่ได้เพราะในอรูปมันมีแต่จิตมันไม่ได้มีกาย อันนี้เส้นทางนี้ลำบากนะยากแต่ว่าถ้าเราพอจิตมันถอยออกมาแล้วถ้าเป็นแบบสมาธิพุทธนะได้ตัวรู้ตั้งแต่ฌานที่สองจนถึงในวสัญญาก็ได้ตัวรู้ก็ยังมีตัวเนี้ยถึงจะไปเดินวิปัสสนาได้แต่ถ้าเป็นอย่างสมาธิฤาษีนะก็จะไปสงบเฉยๆถอยออกมาแล้วกิเลสก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะตัวที่ฆ่ากิเลสไม่ใช่สมาธิสมาธิไม่สามารถฆ่ากิเลสได้สมาธิทำได้แค่ข่มกิเลสตัวที่ฆ่ากิเลสได้คือตัวปัญญานะคือตัวปัญญาเท่านั้นแหละที่จะฆ่ากิเลสได้นะสติก็ไม่ได้ฆ่ากิเลสกิเลสเกิดสติรู้ทันเรียกว่าจับมันได้แล้วจับตัวมันได้แล้วแต่ไม่ได้ไปตะครุบอย่างนี้นะสติเกิดขึ้นมามันก็รู้กิเลสมาแล้วสติรู้ทันปุ๊บนะแล้วจิตตั้งมั่นอยู่ปัญญามจะตัดงั้นตัวที่ล้างกิเลสนะคือตัวปัญญาพระเจ้าถึงบอกว่าบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยสติไม่ได้ด้วยสมาธินะไม่ใช่ด้วยศีลด้วยทานอะไรทั้งสิ้นนะแต่ด้วยปัญญานี่การฝึกให้จิตมีปัญญานะก็คือการฝึกวิปัสสนากรรมฐานพอเราได้จิตที่ตั้งมั่นเด่นดวงเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วนะเราถึงจะเดินปัญญาได้จริงวิธีเดินปัญญาทำยังไงเราจะเห็นว่าจิตมันตั้งมั่นอยู่เนี้ยร่างกายเคลื่อนไหวอย่างเนี้ยนะร่างกายมันของถูกรู้ถูกดูร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันเนี่ยเราเริ่มแยกรูปแยกนามได้แล้วบางคนก็บอกเฮ้ยแยกรูปแยกนามเช่นท้องพองก็อันหนึ่งท้องยุบก็อันหนึ่งนะอันนั้นไม่ได้แยกรูปแยกนามมันคือรูปกับรูปนะไม่มีนามหรือเดินจงกรมนะบอกยกเท้าย่างเท้าอะไรอย่างนี้แยกรูปแยกนามไม่ใช่อันนั้นรูปกับรูปทั้งหมดเลยแยกรูปกับนามต้องมีนามตัวนี้คือนามจิตนะแล้วมีจิตที่เป็นคนรู้เพราะฉะนั้นพอเรามีจิตที่เป็นผู้รู้แล้วเนี่ยการแยกรูปแยกนามจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปถ้าเราไม่มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่มีจิตที่ทรงกำลังนะเราจะแยกรูปนามไม่ได้แยกได้ก็แยกด้วยความทุกข์ทรมานมากแยกแป๊บเดียวก็ตะครุบรวมกันเข้าไปอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าละเลยนะต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองนะไม่ได้มุ่งที่สงบไม่ได้มุ่งที่ความสุขไม่ได้มุ่งที่ความดีนะแต่ทำไปแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองไว้ในส่วนจิตเราจะได้จิตผู้รู้ที่เด่นดวงขึ้นมาหลวงพ่อทำสมาธิมาแต่เด็กนะมันก็ได้ผู้รู้มาแต่เด็กแล้วมันได้อัตโนมัติขึ้นมาแล้วนะตอนมาเจอหลวงปู่ดุลเนี่ยอายุ29แล้วมาดูจิตเอานะแยกออกไปอ้าวมันก็กลับมาที่ตัวผู้รู้นี่อีกแล้วนะก็เลยรู้ว่าตัวรู้เนี่ยมันเกิดได้2วิธีนะวิธีทำสมาธิลึกๆไปวิธีหนึ่ง
อีกวิธีหนึ่งก็คือทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วจิตไหลไปเรารู้ไหลไปคิดก็รู้ไหลไปเพ่งก็รู้เราจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาที่หลวงพ่อภาวนาได้ง่ายนะเพราะหลวงพ่อมีจิตที่เป็นผู้รู้นะพวกเรามันมีจิตผู้คิดจิตผู้หลงอะไรอย่างนี้นะมันภาวนาไม่ได้จริงหรอกต้องฝึกของฟรีไม่มีต้องฝึกฟลุกก็ไม่มีนะคำว่าบังเอิญคำว่าโชคดีไม่มีในพระพุทธศาสนาอย่างเราบอกโอ๊ยบังเอิญภาวนาวันนี้บังเอิญดีบังเอิญดีไม่มีบังเอิญชั่วก็ไม่มีนะทุกอย่างมีเหตุทั้งสิ้นบังเอิญสุขก็ไม่มีบังเอิญทุกข์ก็ไม่มีนะอยู่ที่เหตุทั้งหมดแล้วโชคดีไม่มีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายไม่มีนะเคราะห์มันชื่อของดาวนะฤกษ์ดีฤกษ์ไม่ดีฤกษ์ก็ชื่อของดาวดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ดาวจะมาทำอะไรกับมนุษย์ขอให้เรามีใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะมั่นใจในคุณงามความดีของเราเนี่ยดวงดาวทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลอย่างบางคนบวชนะจะบวชก็ต้องหาเลิกบวชหาเลิกบวชเข้ามาอยู่ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยมีเลิกบวชมาหลวงพ่อไม่ว่านะแต่ตอนจะศึกเนี่ยหาเลิกศึกนี่หลวงพ่อด่าเลยนะบอกโอ้มาอยู่กับเราตั้งนานไม่หายโง่นะเลิกยามไม่ใช่เรื่องของพุทธนะจิตน่าสำคัญนะฝึกทีแรกก็ฝึกให้มันตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาพอรู้เนื้อรู้ตัวได้ก็แยกขันธ์เริ่มเดินปัญญาขั้นต้นปัญญามี2ระดับปัญญาเบื้องต้นกับปัญญาในระดับวิปัสสนาปัญญาปัญญาเบื้องต้นเนี่ยก็จะเห็นนะกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งความสุขความทุกข์ก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งนะความดีความชั่วก็อันหนึ่งจิตก็เป็นอีกอันหนึ่งนะแยกขันธ์ห้านั่นแหละแยกเข้าไปนะมันจะแยกได้ไม่ยากถ้าจิตมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงอยู่มันรู้สึกเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่เรานะตัวนี้มันถูกรู้มันไม่ใช่จิตด้วยมันจะเห็นแยกกันนะขันธ์แต่ละตัวมันจะกระจายออกพอขันธ์แต่ละตัวกระจายออกคราวนี้มันจะเริ่มขึ้นวิปัสสนาแล้วมันจะเห็นว่าขันธ์แต่ละตัวนะสภาวะแต่ละสภาวะนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะตัวนั้นแหละเราขึ้นวิปัสสนาแล้วนะจะเห็นเช่นความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันแค่ของถูกรู้ถูกดูเราเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนเราดูละครนะเห็นนางเอกมันออกมาแล้วนางเอกมันก็ไปเห็นพระเอกมาพระเอกมันไปนะผู้ร้ายมาเดี๋ยวผู้ร้ายมันก็ไปนางอิจฉามาเดี๋ยวนางอิจฉาก็ไปเนี่ยเราคอยรู้คอยดูลงไปนะเราเห็นทุกตัวมาแล้วไปทุกตัวมาแล้วไปเนี่ยเราขึ้นวิปัสสนาเบื้องต้นแล้วนะเป็นวิปัสสนาเบื้องต้นแต่ว่ากำลังของสมาธิมักจะไม่พอนะช่วงแรกๆถ้าคนไหนฝึกจนกระทั่งจิตมันมีกำลังอย่างแท้จริงนะโดยเฉพาะถ้าไปผ่านฌานมาแล้วเนี่ยจิตมีกำลังนะมันจะผ่านให้วิปัสสนูตัวนี้ง่ายแต่ถ้าเราฝึกแบบหลงแล้วรู้นะตัวเนี้ยสมาธิไม่ค่อยมีกำลังมีนิดหน่อยนะมีเหมือนกันแต่ว่ามันมีไม่นานคล้ายๆแบตของเราไม่ดีนะแบตเสื่อมอะชาร์จไฟเข้าไปเดี๋ยวแล้วก็รั่วไปหมดแล้วนะถ้าเขาผ่านฌานมาเนี่ยคล้ายๆแบตเขาดีมีกำลังอยู่ได้นานนะของเราเข้าฌานไม่เป็นนะเราก็อาศัยกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตนั่นแหละก็จะได้พลังงานอันหนึ่งขึ้นมานะจิตจะตั้งมั่นก็ตั้งแล้วรีบแยกขันธ์ไปเลยนะกายก็ส่วนกายความสุขทุกข์ก็ส่วนความสุขทุกข์ความดีความชั่วก็ส่วนความดีความชั่วจิตที่เป็นคนรู้คนดูก็อยู่ส่วนจิตนะนี่แยกอย่างนี้นะแล้วถัดจากนั้นจะเริ่มขึ้นวิปัสสนาก็จะเห็นนะอย่างความดีความชั่วนะเราแยกออกไปจากจิตแล้วเราจะเห็นเลยจิตที่เป็นกุศลเกิดแล้วก็ดับ
จิตชั่วนะเช่นจิตโลภเกิดแล้วก็ดับจิตโกรธเกิดแล้วก็ดับจิตหลงเกิดแล้วดับเนี่ยเราขึ้นวิปัสสนาแล้วเห็นสภาวะธรรมแต่ละตัวเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะเนี่ยเริ่มวิปัสสนาแต่พอกำลังสมาธิไม่พอนะเวลาที่เห็นมันเกิดดับนะจิตมันจะถลำลงไปที่ตัวที่เกิดที่ดับมันไม่ตั้งมั่นเป็นแค่คนดูแต่มันจะจมลงไปในตัวที่เกิดที่ดับนะพอดับปั๊บว่างสว่างขึ้นมานะคราวนี้จะโดนวิปัสสนูหลอกละเพราะอะไรจิตเคลื่อนไปเราไม่เห็นอย่างจิตมันสว่างว่างเนี่ยพวกดูจิตนั่นแหละส่วนใหญ่นะที่จะเจอวิปัสสนูชนิดที่เรียกว่าโอภาสนะวิปัสสนูมี10 ตัวนะเอาไปเปิด Google ดูวิปัสสนูปกิเลส10 ตัว10 ตัวนั้นเกิดจากสาเหตุเดียวกันนะก็คือเจริญวิปัสสนาเห็นสภาวะธรรมแต่ละตัวเกิดดับแล้วกำลังสมาธิไม่พอจิตมันเคลื่อนออกไปที่ตัวสภาวะนะเช่นมันเห็นความโกรธเกิดขึ้นนะแล้วสมาธิไม่พอเนี่ยจิตจะเคลื่อนไปที่ความโกรธแล้วความโกรธจะเคลื่อนหนีไปนะแล้วมันสลายตัวแวบไปนะจิตก็ไปค้างอยู่ข้างนอกเลยไม่รู้ว่าจิตเคลื่อนออกไปแล้วนะไปสว่างว่างสบายอยู่ข้างนอกเนี่ยนะที่มาเรียนกับหลวงพ่อว่าจิตไม่เข้าฐานนะไม่เฉพาะพวกเรานะหลวงพ่อยังเคยเป็นเลยจิตไม่เข้าฐานอย่างเนี้ยเห็นโทสะขึ้นนะหลวงพ่อเป็นพวกขี้โมโหเห็นโทสะผุดจากกลางอกเนี่ยแต่เดิมพอรู้ปุ๊บขาดปั๊บรู้ปุ๊บขาดปั๊บวันนั้นอยากทดลองว่าถ้ารู้แบบแผ่วๆไม่รู้แบบเข้มแข็งนะดูซิมจะเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าโทสะนะจิตมันก็เข้าไปแตะที่โทสะนะแต่มันไม่ทำลายโทสะนะแต่นิดเดียวโทสะเนี่ยมันเคลื่อนไปแล้วเราไม่รู้ว่าเคลื่อนนะเพราะจิตกับโทสะเนี่ยเคลื่อนไปพร้อมๆกันเราก็เลยไม่รู้นะเหมือนเราตกอยู่ในน้ำนะน้ำก็ไหลไปเราเห็นท่อนไม้ท่อนหนึ่งอยู่ใกล้ๆเราลอยอยู่ในน้ำเรากับท่อนไม้ลอยไปด้วยกันนะเราไม่รู้ว่าท่อนไม้มันเคลื่อนนะเพราะเรากับมันเคลื่อนไปด้วยกันไอ้จิตกับโทสะเนี่ยมันไปเกาะอยู่ด้วยกันแล้วมันเคลื่อนไปด้วยกันเราไม่เห็นนะพอโทสะดับปั๊บลงไปนะจิมอยู่ข้างนอกนะจิมเคลื่อนไปเราไม่เห็นแล้วนะคราวนี้สว่างว่างเลยนะบางทีนึกถึงธรรมะอะไรขึ้นมานะรู้ไปหมดเลยนะธรรมะกี่หมวดกี่บทเนี่ยแต่ละบทแต่ละหัวข้อนะโยงกันได้หมดเลยนะธรรมะโยงไปโยงมานะจิตใจนี้แน่นอึดเลยเนี่ยเป็นวิปัสสนูอีกแบบนะปัญญามากไปปัญญาเยอะไม่ใช่ว่าจะดีนะถ้าปัญญาไม่มีสติกำกับเนี่ยนะไม่มีสมาธิกำกับด้วยนะก็กลายเป็นวิปัสสนูนะหลอกเอารู้หมดเลยนะรู้โน่นรู้นี่รู้โน่นรู้นี่เลยไม่รู้ว่ากำลังหลงอยู่นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำวิปัสสนานะเราก็ไม่ทิ้งสมาธินะทุกวันต้องแบ่งเวลากลับมาทำสมาธิทำกรรมฐานของเราแหละเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนทำอย่างนี้ทุกวันหลวงพ่อเนี่ยเคยไปเคลื่อนแล้วไปอยู่กับความว่างเนี่ยปีกว่านะอยู่งั้นสบายไม่มีกิเลสนะเหมือนไม่มีกิเลสนะที่จริงก็คือนอนทับกิเลสอยู่แต่มองไม่เห็นนี่วันหนึ่งเกิดเฉลียวใจนะทำไมพระพุทธเจ้าว่าจิตไม่เที่ยงแต่ทำไมจิตเราเที่ยงพระพุทธเจ้าว่าจิตเป็นทุกข์ทำไมจิตเราสุขพระพุทธเจ้าว่าจิตเป็นอนัตตาทำไมเราบังคับได้ควบคุมได้เราผิดตรงไหนนะเนี่ยย้อนมาดูเราผิดตรงไหนไม่ได้คิดนะว่าพระไตรปิฎกผิดตรงไหนนะบางคนภาวนานะเห็นอะไรแปลกๆนะในพระไตรปิฎกไม่มีบอกพระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์ตกหล่นนะนี่ไอ้พวกบ้าแล้วนะพวกเซลล์จัดนะนี่หลวงพ่อเห็นมันขัดกับพระไตรปิฎกอะเราผิดที่ไหนดูตัวเองอย่างไรนะดูไม่ออกอะว่ามันผิดตรงไหนจิตมันว่างสว่างสบายอยู่นะพอดีขึ้นไปบ้านตาดนะก็ไปกราบหลวงตามหาบัวยุคที่ขึ้นไปนะผู้คนยังไม่ค่อยมีหรอกนะผู้คนยังไม่เข้าทางนั้นเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะไปที่หินมักเป้งลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะท่านมี3 รุ่นนะ
รุ่นใหญ่นะหลวงปู่สิงห์ขันธยาคโมวัดป่าสารวันเนี่ยคล้ายๆเป็นหัวหน้าลูกศิษย์ถัดจากรุ่นหลวงปู่สิงห์นะมารุ่นกลางๆนะหลวงปู่เทศลังสีนะยินหมักแป้งนะคล้ายๆเป็นผู้นำนะรุ่นเล็กนะก็เป็นหลวงตามหาบัวตอนนั้นหลวงปู่เทศยังอยู่คนก็เข้าไปหาหลวงปู่เทศหลวงพ่อก็ไปหานะอยู่ยินหมักแป้งนั่นแหละแต่มีเวลาแล้วแวะมาบ้านตาดเรารู้ว่าองค์นี้ไม่ธรรมดานะองค์นี้ดีเข้าไปถามท่านท่านกำลังจะฉันข้าวนะไปถามท่านพ่อแม่ครูอาจารย์นะสอนให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตอยู่นะแต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลยท่านหันมามองหน้านะท่านมองปั๊บท่านก็ตอบเลยนะที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองตรงนี้สำคัญนะอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้หลวงพ่อกราบท่านนะถอยออกมานิดนึงนั่งอยู่ใกล้ๆกันห่างท่านเมตรกว่าๆนะท่านนั่งฉันข้าวเรานั่งพิงระเบียงอยู่ใกล้ๆกับท่านนะแล้วก็หายใจทีแรกก็พุทโธพุทโธท่านบอกให้บริกรรมเอาพุทโธพุทโธไปนะจิตไม่ชอบบริกรรมอย่างเดียวนะจิตอึดอัดก็นึกขึ้นมาทำไมท่านให้บริกรรมนี่เป็นเรื่องของการทำสมถะเนี่ยนะงั้นเราก็ทำสมถะสิที่แท้คือเดินปัญญาจนกระทั่งทิ้งสมาธินั่นแหละปัญหาถึงได้เกิดสมาธิไม่พอนะเสร็จแล้วก็เลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโททำกรรมฐานที่เราถนัดนะหายใจไม่กี่ทีจิตก็รวมมานะรวมปุ๊บมาโอ้ยแทบเขกกระบาลตัวเองเลยนะโดนวิปัสสนูหลอกมันตั้งปีนะมันนิดเดียวเท่านั้นคือสมาธิไม่พอวิปัสสนูจะหลอกเราเพราะฉะนั้นการทำสมาธินะสำคัญนะต้องทำทุกวันนะถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะอย่ามาทำฟุ้งซ่านดูจิตแต่ฟุ้งเละเทะดูไม่ได้หรอกขี้โม้นะจิตมันต้องตั้งมั่นต้องเด่นดวงนะไม่อยากใช้คำว่าเด่นดวงแต่มันรู้สึกเด่นนะไม่ใช่เด่นแบบกูเก่งอะไรงั้นนะมันรู้สึกเหมือนมันมีกำลังจิตจริงไม่มีจุดไม่มีดวงอะไรหรอกนะเนี่ยถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะปัญญามันก็เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็เกิดมันก็จะเห็นนะความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงจะปรุงสุขหรือปรุงทุกข์ปรุงดีหรือปรุงชั่วปรุงรูปหรือปรุงนามก็คือความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละบางทีก็ปรุงดีบางทีก็ปรุงชั่วบางทีพยายามไม่ปรุงทำจิตให้ว่างอย่างทุกวันนี้ก็ยังมีคนสอนกันนะว่างชอบพูดแต่คำว่าว่างนะได้ยินว่านิพพานนั้นว่างก็ชอบพูดว่างกันนะได้อวดกันว่าเข้าถึงนิพพานจริงๆมันว่างแต่ปากนะจิตไม่ได้ว่างนะว่างที่เรารู้จักมันคือว่างที่เป็นคู่กับพุ่นเรายังไม่ได้รู้จักนิพพานเป็นว่างที่ว่างไม่มีคู่นะว่างคือว่างแต่ว่างของเราเป็นว่างที่คู่กับวุ่นวายนะเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็ไม่ว่างเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็ไม่ว่างไม่ใช่ของจริงหรอกนี่บางคนนะได้ยินว่างเขาชอบพูดแต่ว่างๆนะก็ท่องคำสอนของครูบาอาจารย์มาบ้างท่องพระไตรปิฎกมาบ้างอะไรเงี้ยมาพูดนะพวกไม่มีสติไม่มีปัญญาก็เชื่อเลยโอ้ยนี่พระอรหันต์แน่นอนพูดธรรมะระดับนี้เนี่ยนิพพานนะไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่มีดินน้ำไฟลมไม่มีกลางคืนไม่มีกลางวันนะไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการจุติไม่มีการอุบัติอะไรเงี้ยมีวลีเยอะแยะเลยนะก็ท่องมาเราจะดูว่าจริงไม่จริงง่ายๆดูศีลนะมีศีลไหมนะบางทีไม่มีศีลท่องเก่งเท่านั้นอย่าไปเชื่อนะทุกวันนี้ชอบตั้งคนโน้นเป็นพระอรหันต์คนนี้เป็นพระอรหันต์นะอย่าไปเชื่อง่ายๆนะงั้นว่างนะว่างแบบไหนนะว่างที่คู่กับวุ่นละก็อย่างที่หลวงพ่อเคยทำผิดนะว่างอย่างนั้นนะว่างได้แล้วก็ยังวุ่นได้อยู่นะไม่ใช่ของจริงหรอกตรงที่เราน้อมจิตให้ว่างนะ
หรือเข้าอรูปฌานอะไรอย่างนั้นนะว่างอย่างนั้นเรียกว่าอาเนนชาภิสังขารความปรุงแต่งอภิสังขารความปรุงแต่งมี3ชนิดปุญญาภิสังขารนะปรุงบุญปรุงดีนะอย่างการที่เราขยันภาวนาอะไรเนี่ยเราปรุงดีนะเป็นความปรุงแต่งนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นความปรุงดีนะแต่ต้องปรุงดีไว้ก่อนถ้าเราไม่ปรุงดีจิตมันก็ปรุงชั่วนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นปรุงดีไว้ก่อนแต่รู้ทันว่านี่เราปรุงนะปรุงศีลปรุงสมาธิปรุงปัญญาปรุงสมาธิต้องเนี่ยจิตเคลื่อนเรารู้เนี่ยเราปรุงแต่งเอานะสร้างมันขึ้นมาในสุดจิตก็ส่งตัวขึ้นมาอยู่ได้ชั่วคราวก็แตกสลายดับใช่ไหมยังเป็นของที่เป็นคู่กลับกรอกเชื่อถือไม่ได้นั้นศีลสมาธิปัญญายังเชื่อถือไม่ได้นะมันแค่ความปรุงดีส่วนความปรุงชั่วก็ปรุงโลภปรุงโกรธปรุงหลงอะไรต่างๆนานานั่นแหละอีกอันหนึ่งเรื่องปรุงว่างปรุงอาเนนชาภิสังขารพยายามจะไม่ปรุงตรงพยายามไม่ปรุงนะพูดถึงว่างว่างว่างไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างพวกนี้แหละอาเนนชาภิสังขารอย่าไปหลงกลนะนึกว่าได้ยินใครว่าว่างว่างว่างไม่คิดว่านี่พระอรหันต์ไม่ใช่นะอันนั้นมันอาเนนชาภิสังขารจะไปถึงสุญญตาจริงไปถึงว่างจริงนะต้องทำสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานด้วยปัญญายิ่งนะมีปัญญายิ่งคือมีสัมปชัญญะกำกับนะไม่ออกนอกลู่นอกทางทำสมถะก็รู้ว่าจะทำอะไรเพื่ออะไรจะทำอย่างไรทำแล้วมีผลยังไงนี่รู้ตลอดนะเราทำสมถะเพื่ออะไรเพื่อให้จิตมีกำลังไปเจริญวิปัสสนานะเราเจริญวิปัสสนาเราก็ต้องรู้นะเราเจริญวิปัสสนานะจะทำยังไงนะจะทำอย่างไรนะจะทำอะไรทำอย่างไรนะทำแล้วจะเป็นยังไงนะมีวัตถุประสงค์ชัดเจนมีเป้าหมายชัดเจนวิปัสสนานั้นทำไปเพื่อให้จิตเห็นความจริงของรูปนามความจริงของรูปธรรมนามธรรมก็คือไตรลักษณ์เมื่อ2 วันนี้ก็มีพระมาถามทำไงผมจะเห็นสภาวะที่ละเอียดนะเพื่อนกันเขาเห็นสภาวะละเอียดผมเห็นแต่สภาวะหยาบหลวงพ่อบอกไม่จำเป็นเลยหยาบหรือละเอียดแสดงไตรลักษณ์เหมือนกันที่เราต้องการเห็นก็คือไตรลักษณ์นะไม่ใช่ต้องการเห็นสภาวะสติเป็นตัวรู้ว่ามีสภาวะอะไรเกิดขึ้นนะจิตตั้งมั่นปัญญาเห็นไตรลักษณ์นะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนั่นเป็นวิปัสสนานะเห็นไตรลักษณ์เป็นปัญญาระดับวิปัสสนาปัญญามีหลายระดับปัญญาธรรมดาเนี่ยอย่างแยกรูปแยกนามได้นะนี่ปัญญาอย่างโลกไม่นับนะนั่นปัญญาอย่างโลกทิ้งไปปัญญาจากการปฏิบัติเนี่ยแยกรูปนามได้เนี่ยเป็นปัญญาเบื้องต้นนะเห็นรูปแต่ละรูปนามแต่ละนามแสดงไตรลักษณ์ได้นะเป็นวิปัสสนาปัญญาทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตเป็นกลางสุขมันก็ไม่เที่ยงเนี่ยเหมือนกันกับทุกข์ดีกับชั่วมันก็เสมอกันนะด้วยความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยสุดขีดของการทำวิปัสสนากรรมฐานแล้วถัดจากนั้นมันจะไปเข้ากระบวนการแห่งโลกุตตระปัญญาปัญญาระดับที่ฆ่ากิเลสถอนรากถอนโคนนั้นเป็นโลกุตตระปัญญาเกิดในอริยมรรคนะไม่เกิดที่อื่นเกิดในอริยมรรคนี่เราค่อยๆฝึกของเรานะทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนี่แหละทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปจนกระทั่งจิตมีกำลังจิตมีกำลังเราจะสามารถแยกขันธ์ได้อย่างง่ายๆรูปส่วนรูปเวทนาส่วนเวทนานะสังขารส่วนสังขารจิตส่วนจิตอะไรเนี่ยก็แยกไปแล้วต่อไปจะเห็นนะสภาวะแต่ละสภาวะรูปแต่ละรูปนามแต่ละนามเกิดแล้วก็ดับมีแต่ไตรลักษณ์นะแสดงไตรลักษณ์เราไม่ได้สนใจตัวรูปตัวนามแล้วนะในขั้นวิปัสสนาเนี่ยเราจะเพ่งเล็งความรับรู้มาที่ไตรลักษณ์เนี่ยสมาธิตรงนี้เรียกลักขณูปนิชฌานจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยเป็นลักขณูปนิชฌานคือสามารถเห็นลักษณะคือเห็นไตรลักษณ์ได้นะแต่ถ้าจิตสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวเนี่ยเรียกอารามณูปนิชฌานจิตสงบอยู่กับอารมณ์อันเดียวอารมะก็คืออารมณ์นะงั้นถ้าจิตไปจมอยู่กับอารมณ์นะแต่มีสติอยู่นะก็เป็นสมาธิชนิดพักผ่อน
ถ้าจิตตั้งมั่นขึ้นมามีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาสามารถเห็นไตรลักษณ์ได้อันนั้นเรียกว่าลักขณูปนิชฌานเห็นลักษณะคือไตรลักษณ์ได้นะลักขณูปนิชฌานเนี่ยเกิดอยู่หลายที่นะเกิดตอนที่เราฝึกจะเหมือนตั้งมั่นขึ้นมาได้นะเกิดตอนที่ทำวิปัสสนานะเกิดในขณะแห่งอริยมรรคเกิดในขณะแห่งอริยผลนะเนี่ยเป็นลักขณูปนิชฌานในอริยมรรคในอริยผลไปเห็นอะไรนะเห็นนิพพานตัวนั้นน่ะเห็นว่างว่างตัวนั้นไม่เหมือนว่างที่เราคิดหรอกมันไม่ใช่ว่างที่เข้าคู่กับความวุ่นวายพอได้หลักไหมถ้ายังไม่เข้าใจก็ไปฟังซ้ำๆนะทุกวันนี้ง่ายสมัยที่หลวงพ่อเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์นะไปเอาเทปไปอัดก็ไม่ได้นะไปนั่งจดก็ไม่ได้นะฟังแล้วตั้งใจฟังจำเอาก็มาภาวนาวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ส่งกันบ้านเบอร์ 1รู้สึกว่าจิตใจเปลี่ยนไปทางเมตตามากจนบางทีรู้สึกว่ามากเกินไปเคยได้ฟังหลวงพ่อเทศเรื่องเมตตาเจโตวิมุตติไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรแค่รู้สึกว่าทำให้เข้าสมาธิง่ายขึ้นและจิตใจเบื่อหน่ายโลกมากขึ้นมองไปที่ไหนเห็นแต่ความทุกข์คิดแต่อยากบวชไม่อยากทำงานแล้วจนไม่แน่ใจว่าเป็นซึมเศร้าหรือเป็นการเบื่อโลกแบบทางธรรมคะโลกมันไม่ได้อย่างใจเราก็เบื่อนะมันยังไม่ได้เบื่อแท้ๆหรอกเบื่อนี้เจือโทสะเจือความไม่แช่มชื่นใจเข้าไปด้วยถ้าเบื่อแบบปัญญาแล้วมันเห็นทุกอย่างไม่มีสาระนะแต่ไม่เกลียดมันนะอันนี้ใจจะไม่เอาอย่างนี้จะเอาอย่างนี้นะจะมีการเข้าคู่กันอยู่นะเนี่ยยังไม่เป็นกลางจริงยังไม่ได้เบื่อแท้ๆไม่ได้เบื่อเป็นนิพพิทาจิตมันมีโทสะให้รู้ทันลงไปนี่โทสะนะเวลาโทสะเกิดเนี่ยจิตใจไม่มีความสุขใจไม่แช่มชื่นรู้ลงไปโลกไม่มีอะไรหรอกโลกมีแต่ทุกข์แต่เรารู้โดยไม่ทุกข์ไปกับโลกอันนี้เรายังทุกข์ไปกับโลกเราคิดว่าโอ้ชีวิตยุ่งยากเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินไปบวชดีกว่ามีสองอันที่แตกต่างอะไรยังเป็นคู่เนี่ยยังไม่ใช่ของจริงนะให้รู้ทันจิตที่มีโทสะไว้เบอร์ 2ผมเห็นกายว่างเห็นเวทนาที่เกิดดับในกายเห็นเวทนาของจิตเห็นความปรุงแต่งทั้งหลายเป็นกระแสที่พุ่งขึ้นมาเห็นความผลักดันของตัวอยากเห็นผู้รู้อยู่ต่างหากเห็นผู้รู้เกิดดับเห็นความเป็นกลางก็อยู่ต่างหากและเกิดดับเหมือนกันขอความเมตตาพระอาจารย์อบรมสั่งสอนด้วยครับไปเห็นต่อนะยังเห็นไม่พอดูต่อไปอีกที่เห็นนะเห็นถูกแล้วละแต่เวลาเห็นเนี่ยจิตไม่ตั้งมั่นจริงนะจิตมันเคลื่อนไปเห็นเนี่ยฝึกเอาจิตอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็เห็นมันผุดขึ้นมาเห็นสิ่งต่างๆมันผุดแล้วเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะดูอย่างนี้ก็ได้นะทำอย่างตะกี้ใหม่ซิทำสมาธิเข้าไปไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตัวนี้ตึงเครียดเกินไปต้องผ่อนคลายกว่านี้อันนี้ถลำไปจ้องแล้วรู้สึกรู้สึกนั่นแหละ
เลยเห็นสภาวะมันเกิดดับเกิดดับไปเดี๋ยวเมื่อผุดขึ้นมาจากกลางอกก็ดับโดยเราไม่ถลำลงไปจมอยู่กับมันดีไปทำอีกนะทำอีกเบอร์ 3เบอร์ 3เมื่อก่อนติดเพ่งแป๊บหนึ่งเบอร์ 2สังเกตไหมตอนที่จิตถอนออกจากสมาธินะมันมีโมหะแทรกออกมาด้วยมันซึมออกมาด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนที่ทำสมาธินะฮะอย่าให้โมหะครอบเข้ามารู้สึกตัวสติอ่อนไปนิดนึงสติมันอ่อนไปตอนที่ทำสมาธิเข้าไปนะตรงนี้พูดยากนะพอบอกอ่อนไปก็จะทำให้แข็งนะนี่พอดีนะพูดยากอย่างนี้แหละนะไม่อ่อนไปลองถอนจิตออกมาข้างนอกสิสังเกตไหมว่ามันจะไม่มีโมหะตามออกมาด้วยถ้าเราทำสมาธินะแล้วจิตมีโมหะนะตอนถอนออกมาเนี่ยโมหะมันติดออกมานะงั้นเราทิ้งสติไม่ได้ถ้าทิ้งสติแล้วสมาธิของเราจะเป็นโมหะสมาธินะนี่ถ้าเราชำนาญในเรื่องของจิตแบบนี้นะเราก็อยู่อย่างนี้แล้วก็เห็นสภาวะทั้งหลายมันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับผุดแล้วก็ดับนะเบอร์ 3เมื่อก่อนติดเพ่งปัจจุบันก็ยังติดเพ่งอยู่ทำในรูปแบบหายใจเข้าพุทธออกโทเวลาเคลิ้มหรือฟุ้งจะรู้สึกจิตอยู่ข้างนอกรู้สึกจิตใจเป็นทุกข์บังคับไม่ได้และกายไม่ใช่เราไม่ทราบว่าเห็นจริงหรือคิดไปเองครับเห็นจริงนะต้องเห็นอีกกำลังสมาธิยังไม่พอทำในรูปแบบที่หลวงพ่อบอกทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตนะจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ฝึกเยอะๆจิตจะมีกำลังมากกว่านี้กำลังมันน้อยไปหน่อยต้องฝึกอย่าไปบังคับจิตแค่หลงแล้วรู้ไม่ได้บังคับจิตให้มีแรงขึ้นมานะไม่เหมือนหนังกำลังภายในนะอันนี้บังคับขึ้นมานะของปลอมอย่าไปแต่งจิตตัวนี้ก็ปรุงแต่งจิตใช่ไหมอย่าไปแทรกแซงจิตทำกรรมฐานไปสบายๆจิตจะเป็นไงก็เรื่องของมันอย่าน้อมจิตให้ซึมเห็นไหมมันแต่งชนิดนั้นชนิดนี้ไปเรื่อยๆอย่าไปน้อมจิตให้ซึมนะทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตไปจิตไหลไปแล้วรู้จิตถลำลงไปเพ่งก็รู้จิตน้อมไปหาความซึมก็รู้นะรู้ทันไปเรื่อยเนี่ยอย่าไปน้อมอย่างนี้บอกแล้วว่าสงบก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้เพราะงั้นไม่ต้องน้อมให้สงบทำกรรมฐานไปนะเบอร์ 4เวลาสวดมนต์นั่งสมาธิคุ้นชินกับการกดข่มรู้แล้วจะตักรู้หลงไปก็มีความแน่นบางอย่างจิตเป็นธรรมชาติขึ้นแต่ก็มีติดเป็นพักๆเดี๋ยวก็ติดที่เดิมซ้ำเนืองๆขอคำแนะนำครับเดี๋ยวก็ติดอะไรนะติดที่เดิมธรรมดาติดแล้วรู้นะจิตตอนนี้พัฒนาขึ้นมาบ้างแล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อนละแต่ก่อนติดแรงกว่านี้เยอะเลยตอนนี้ค่อยคลายออกดีฝึกเรื่อยๆนะจิตเป็นยังไงก็รู้จิตเป็นยังไงก็รู้ไปเดี๋ยวจิตจะได้มีสมาธิที่แข็งแรงขึ้นมาหลงรู้ไหมนั่นแหละหลงแล้วรู้ไม่ใช่ห้ามหลงนะห้ามหลงนะจะแน่นเลยทำผิดละหลงแล้วรู้ไปเบอร์ 5ฝึกในรูปแบบใช้พุทโธสลับลมหายใจเป็นวิหารธรรมรู้ความแตกต่างระหว่างจิตและความคิดในการพิจารณามีภาวะจิตสงสัยว่าฝึกไปทำไมจิตโง่เขลาก็จะเลิกฝึก
แล้วกลับมาตั้งต้นฝึกใหม่ระยะนี้ใช้การสูญเสียพิจารณาจิตรับรู้ว่าจิตมีหลายดวงและจิตอ่อนไหวต่อสิ่งกระทบขอแนวทางการฝึกค่ะก็ฝึกอย่างที่ฝึกนั่นแหละนะรู้ทันจิตเรื่อยๆไปแล้วมันก็ดีของมันเองแหละไม่ไปบังคับไม่ไปห้ามนะมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไปจิตมีปีติจิตมีปีติก็รู้ว่ามีปีติดูลงไปปีติกับจิตก็เป็นคนละอันกันนะรู้ไปเรื่อยๆไม่ห้ามมันหรอกจิตจะมีปีติก็มีไม่ห้ามนะแต่จิตมีปีติรู้ว่ามีปีตินะปีติกับจิตมันคนละอันกันดูไปเรื่อยๆนะอะไรๆก็คนละอันกับจิตเท่านั้นนะล้วนแต่ของเกิดดับเวลาจิตมีความไม่พอใจเกิดขึ้นนะให้รู้ทันนะไม่งั้นไอ้นี้เราก็ไม่ชอบไอ้นี้ก็ไม่ชอบนะสำนวนบาลีว่าไอ้นี่ไม่สมควรแก่เราไอ้นี่ก็ไม่สมควรแก่เรานะอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ยรู้ทันใจตัวเองไปความไม่ชอบก็ไม่ใช่จิตนะความไม่ชอบก็เป็นสภาวะอีกอันหนึ่งไม่ใช่จิตจิตไม่เคยชอบจิตไม่เคยไม่ชอบนะจิตเป็นแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์เท่านั้นเองเบอร์ 6ดูร่างกายเคลื่อนไหวและดูลมเป็นวิหารธรรมรู้สึกตัวบ่อยขึ้นแยกรูปนามได้ชัดบ้างไม่ชัดบ้างจิตยึดถือน้อยลงเห็นกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ดูเวทนาทางกายเวลาป่วยพิจารณาว่าเป็นทุกข์รู้สึกว่าเจ็บแล้วความเจ็บหายไปผุดเป็นขณะขอหลวงพ่อได้โปรดชี้แนะการภาวนาต่อไปด้วยค่ะดูอย่างนั้นแหละอะไรเกิดก็รู้อะไรดับไปก็รู้นะดูสบายๆแต่ไม่บังคับจิตเอาไว้ตั้งจิตแรงไปรู้สึกไหมนะไม่จำเป็นนะเหนื่อยเปล่าๆจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเราไม่เข้าไปแต่งจิตให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปแต่งมันนะรู้ไปเรื่อยๆเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมานะจิตมีสมาธิที่ถูกต้องขึ้นมาจิตที่มีสมาธิถูกต้องนะถึงจะเดินปัญญาได้เบอร์ 6ยังชินที่จะรวบจิตเข้ามานิดหนึ่งนะกลัวจิตจะไหลไปก็ดึงไว้นิดหนึ่งนะมันยังเหลืออยู่หน่อยอย่าบังคับจิตอยู่นิดหน่อยเบอร์ 7ตอนก่อนหลวงพ่อเทศก็ดีนะตอนนี้ดีมานานจนหมดแรงแล้วเบอร์ 7ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันโดยการนั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าออกจิตเผลอไปคิดก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้แต่ส่วนใหญ่จะเผลอไปคิดมากกว่าเพ่งพยายามรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันรู้สึกว่าแยกขันธ์และเดินปัญญาได้บ้างแล้วขอหลวงพ่อเมตตาดูว่าผมทำถูกบ้างหรือไม่ครับทำถูกนะทำถูกแต่ว่าช่วงตอนถึงขณะเนี้ยจิตมันหมดกำลังแล้วตอนนี้นะมันหมดกำลังเป็นเวลาทำสมถะแล้วอย่างตอนที่เริ่มฟังหลวงพ่อใหม่ๆนั้นตอนนั้นจิตยังมีแรงอยู่นี่ประคับประคองมันนานดูแลมันมานานแล้วมันหมดแรงจิตไม่มีแรงเราก็ทำสมถะพอมีแรงเราก็เห็นสภาวะมันเกิดดับไปรูปธรรมก็เกิดดับนามธรรมก็เกิดดับจิตก็เกิดดับทำอย่างนั้นแหละนะเนี่ยจิตจะได้มีแรงขึ้นมาให้จิตได้พักบ้างคล้ายๆใช้จิตทำงานมาชั่วโมงกว่าแล้วตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อเทศตอนนี้เป็นเวลาให้จิตได้พักเราต้องรู้ว่าเวลานี้ควรจะให้จิตได้พักผ่อนเวลานี้ควรเอาจิตไปเจริญปัญญาต้องคอยรู้ทันเองเนี่ยช่วงไหนจิตมีกำลังแล้วต้องเดินปัญญาเอาแต่พักผ่อนมันก็เหมือนคนนะเอาแต่พักผ่อนมันก็ไม่รวยสักที
ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่รู้จักพักผ่อนก็ตายเร็วกรรมฐานก็เหมือนกันขยันดูอุตรุดเลยนะเจริญปัญญาอุตรุดเลยไม่ให้จิตพักเลยไม่นานก็ตายหมายถึงเลิกปฏิบัติไม่ไหวก็เลิกตอนไหนสมควรพักก็พักตอนไหนสมควรเดินปัญญาก็เดินปัญญาเบอร์ 7ทำได้ดีนะเบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบสวดมนต์30 นาทีเดินจงกรม15 นาทีระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวและรู้สึกถึงลมหายใจเข้าที่ปลายจมูกเห็นโทสะกับหลงไปคิดได้มากกว่ากิเลสตัวอื่นมักเห็นตอนเกิดแต่ไม่เห็นตอนดับช่วงนี้จิตไม่ค่อยมีกำลังรู้สึกตัวไม่ชัดมีความฟุ้งซ่านมากขอกันบ้านเพิ่มเติมค่ะก็ไปทำในรูปแบบทำสมถะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างแต่ทำไปรู้ทันจิตไปเรื่อยๆรู้สบายๆนะเช่นเราหายใจเข้าพูดออกโทจิตไปคิดก็รู้จิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้อะไรนะรู้เล่นๆนะจิตจะค่อยมีแรงขึ้นมาแรงไม่พอนะที่ฝึกอยู่ดีนะใช้ได้สมาธิเป็นของที่ทิ้งไม่ได้นะควรทำทุกวันแบ่งเวลาไว้เลยควรทำทุกวันทุกคนเลยถ้าเราไม่มีสมาธิมันเดินปัญญาไม่ได้มันแยกขันธ์ไม่ได้ถ้าแยกได้ก็แยกแบบทุลักทุเลนะดึงทีแรกหลวงพ่อจะแยกขันธ์นะแยกไม่เป็นนะก็พยายามดึงจิตกับกายให้มันขาดออกจากกันให้แยกเหนื่อยชะมัดเลยเห็นเวทนากับจิตอยู่ด้วยกันก็ดึงให้มันแยกไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างนั้นรู้ด้วยความเป็นกลางจิตมีแรงมันก็แยกออกมาเองวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้คนที่อยู่ในห้องนะพอหลวงพ่อพูดคำว่าคนที่อยู่ในห้องสังเกตไหมจิตมันตื่นตัวคล้ายๆอันตรายจะถึงตัวละนะนั้นเฮ้ยหลวงพ่อจะทำอะไรหลวงพ่อไม่ทำอะไรหรอกหลวงพ่อจะบอกให้พวกเราคอยรู้ทันจิตใจของตนเองไว้แล้วสมาธิของเราจะได้เพิ่มขึ้นดูจิตในเบื้องต้นจะได้สมาธินะแล้วความจิตมีสมาธิเราก็เดินปัญญาจะเริ่มที่กายก็ได้เริ่มที่เวทนาก็ได้เริ่มที่จิตก็ได้อย่างหลวงพ่อนะเรียนจากหลวงปู่ดูลนะหลวงพ่อทำสมาธิมาแต่เด็กเจอหลวงปู่ดูลท่านบอกให้ดูจิตเลยท่านไม่ได้บอกดูกายนะว่าท่านญาณทัศนะท่านเยอะเวลาเราไปเรียนกรรมฐานกับท่านยังไม่พูดนะนั่งเงียบๆนานเลยคล้ายๆสอบประวัติเราว่าเราเคยทำกรรมฐานอะไรมานะมีจริตนิสัยเหมาะกับกรรมฐานชนิดไหนอะไรเงี้ยท่านก็จะบอกให้คนหนึ่งนะท่านใช้เวลาดูนะนานนะบางคนเป็นชั่วโมงหลวงพ่อไม่ถึงชั่วโมงนะแต่เกินครึ่งชั่วโมงนั่งเงียบๆอย่างนั้นนะท่านลืมตาท่านก็บอกให้หลวงพ่อดูจิตเอาไม่ได้เริ่มที่กายจิตมันมีสมาธิอยู่แล้วเดินปัญญาหลวงพ่อเดินปัญญาด้วยการดูจิตเอาขึ้นจิตตานุปัสสนาแล้วเสร็จแล้วดูไปช่วงหนึ่งพอเข้าใจอะไรบ้างแล้วออกไปดูครูบาอาจารย์ท่านสอนองค์อื่นนะท่านสอนโน้นสอนนี้ไปดูที่โน้นที่นี้จะเห็นส่วนใหญ่ท่านสอนพุทโธพิจารณากายขนาดสายอื่นที่ไม่ใช่สายวัดป่านะก็กายทั้งนั้นนะอย่างสายท่านพุทธทาสนะท่านทำอานาปานสติมันก็กายสายหลวงพ่อเทียนขยับมือทำจังหวะก็กายพ
ฮองยุบก็กายครูเอ็นก้าท่านก็เริ่มมาจากอานาปานสติก็กายเห็นที่ไหนที่ไหนก็เริ่มด้วยกายทำไมหลวงปู่ดูลบอกให้เราดูจิตอย่างเงี้ยก็เลยกลับไปถามท่านว่าหลวงปู่ครับ ผมต้องย้อนไปดูกายไหมท่านบอกว่าที่เขาดูกายเพื่อให้เห็นจิตเมื่อเห็นจิตแล้วจะเอาอะไรกับกายกายเป็นของทิ้งท่านบอกงี้นะอันนี้ท่านสอนหลวงพ่อแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้แบบนี้นะอย่างพระเนี่ยทิ้งการดูกายไม่ได้นะไม่ปลอดภัยอย่างเวลาราคะเกิดนะจะเป็นจะตายเลยนะราคะเกิดนะถ้าพระไม่ดีมันก็ทำผิดศีลไปถ้าพระดีนะโอ้ยมันทรมานบอกไม่ถูกเลยทุกข์ขนาดไหนอันนี้ถ้ามันทุกข์มากๆสู้ไม่ไหวจริงๆนะพิจารณาลงในกายร่างกายนี้มันเป็นของไม่สวยไม่งามไม่ดีนะหนังหุ้มอยู่ข้างนอกแล้วข้างในโสโครกเหม็นกลิ่นที่ออกจากร่างกายนี้ก็เหม็นนะวัตถุอะไรที่ออกจากร่างกายนี้ก็เหม็นอะไรเงี้ยพิจารณาอย่างนี้นะอันนี้เป็นสมถะนะแต่ว่าแก้ราคะได้เด็ดขาดนักนี่บางองค์ท่านก็เดินอย่างเงี้ยพิจารณาสุภาไปเรื่อยๆจนราคะไม่รุกรานนะบอกเฮ้ยนี่พระอนาคาไม่ใช่หรอกนะไม่ใช่อันนั้นเกิดจากการทำพิจารณาปฏิกูณอสุภะจิตมีสมาธิถ้าสมาธิเสื่อมราคะมันก็กลับมาอีกนะเราต้องให้เห็นความจริงของรูปของนามยิ่งเราถึงเราดูจิตนะแต่เวลามันแจ่มแจ้งมันแจ่มแจ้งที่จิตนะเวลามันละที่จิตแต่ถ้าเราดูกายนะมันรู้กายแจ่มแจ้งวางกายมันก็ทวนเข้ามาที่จิตมาตัดที่จิตเมื่อเวลาล้างกิเลสเนี่ยไม่ล้างที่กายนะล้างที่จิตแต่ใช้กายเป็นแบบฝึกหัดนะดูกายไปเรื่อยๆนะเห็นไตรลักษณ์ของกายไปเรื่อยๆนะพอจิตมันเห็นจริงนะมันรวมเข้ามาที่จิตนะแล้วก็ตัดความรักใคร่หวงแหนยึดถือในกายได้เนี่ยถึงจะเป็นพระอนาคานะไม่ไปตัดลงที่กายต้องตัดที่จิตแต่ว่าที่หลวงพ่อบอกพระเราว่าราคาเกิดแล้วพิจารณากายเข้าไปนี่เป็นอุบายของสมาธิเอาตัวรอดไปคราวหนึ่งก่อนพอราคาสงบแล้วเราก็ดูลงไปเรื่อยแล้วแต่ถนัดดูกายก็เห็นนะกายแสดงไตรลักษณ์ถนัดเวทนาก็เห็นเวทนาแสดงไตรลักษณ์ถนัดจิตก็เห็นจิตแสดงไตรลักษณ์ไปอะไรก็ได้แต่ต้องมีจิตที่ตั้งมั่นถ้าจิตไม่ตั้งมั่นทำวิปัสสนาไม่ได้จริงเชิญกลับบ้านวันนี้จะมีใครส่งกันบ้านบ้างมีไหมที่อยากส่งกันบ้านวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะเอามาอวดพวกเรานะวันนี้พระอาจารย์อาจะตรวจกันบ้านด้วยนะใครจะตรวจก็เอากว่าจะอาราธนามาได้ไม่ใช่ง่ายนะฉะนั้นนะสนใจอย่างนี้ว่าทำไงจะพ้นทุกข์นะมุ่งตัวเนี้ยเด่นเดียวนะไม่อยากวอกแวกกับใครเชิญกลับบ้าน